อะไรติดหน้า เยอะไปปะตัวใหญ่ไปไหม นี่คือตัวอะไรนะ กรีนแมน คือใครอะ อยู่ในเรื่อง Toy Story ปะสวยอยู่มาด้วยอ่ะ น้องมันเนาะน้ำตกแม่ยายคือน้ำเดียวใส่หัวโอ้แอค สาแอปเถอะแต่ว่าโอ้ยต้องมา ถ่ายให้โอ้ สดทุกวันเลย จริงไม่ได้ตกแบบนั้น มาเย็นหมดกับ ไม่ก็ผิดไม่มีคนอร่อยไหมอร่อยไหมเหนื่อยไปไหม ใหญ่ไป